สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ตอนประมาณบ่ายสองนะคะหมอเริ่มไลฟ์ค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะพี่พึ่งค่ะพี่พึ่งพี่อ้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอหนิงและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะค่ะและนี่ก็คือแขกรับเชิญใหม่ของหมอนั่นเองนะคะพี่พึ่งค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้พึ่งแนะนำตัวเองหน่อยค่ะค่ะก็สวัสดีนะคะอันนี้ชื่อพี่พึ่งนะคะชื่อคุณลิสาเรืองศรีเนาะตอนนี้ก็เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลนะคะทำงานอยู่ที่ศูนย์โรคไตนะคะแผนกที่ดูแลรับผิดชอบตอนนี้ก็คือเป็นการล้างไตทางช่องท้องเป็นหลักค่ะแต่อื่นก็ช่วยเขาดูด้วยเหมือนกันค่ะโอเคแล้วก็วันนี้พี่พึ่งเตรียมอะไรมาเล่าให้ฟังคะเตรียมเหรอคะพี่คุยกับพี่อ้อแล้วค่ะพี่อ้ออยากให้รู้คือจากที่พี่เพิ่งเคยดูของเพจของหมอหนิงเนาะมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลคนไข้ที่ยังไม่มาถึงกับ RRT ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่ RRT แปลว่าขอโทษเรื่องการบำบัดทดแทนไตเดี๋ยวติวก่อนนะคะเพราะว่าบางทีบุคลากรทางการแพทย์เวลาเราคุยกันเองบางทีเราขออภัยจะติดภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นศัพท์เฉพาะเดี๋ยวให้พี่พึ่งฝึกก่อนใช่เดี๋ยวต้องฝึกก่อนนะคะเพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่มาหาท่านผู้ชมแล้วก็ก็คือสงสัยจะถามเกี่ยวกับเรื่องล้างไตทางช่องท้องนะคะวันนี้พี่พึ่งนะคะเป็นผู้ชำนาญค่ะพี่พึ่งต่อเลยค่ะก็คือพี่อ้อก็บอกมาว่าอยากให้พูดถึงว่าการล้างไตทางช่องท้องมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็มันแตกต่างกับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวพี่อ้อก็ช่วยกันนะคะเพราะพี่อ้อเป็นบุคลากรที่มีคุณค่ากับเรามากรู้ทุกอย่างค่ะอเนกประสงค์นะอเนกประสงค์งานได้หลายอย่างเป็นคำชมที่ชมเกินไปด้วยกันค่ะก็โอเคเริ่มกันค่ะพี่โอเคเดี๋ยวพออยู่ง่ายกันนะคะได้ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับการล้างไตทางช่องท้องกันก่อนนะคะพี่อ้อใช่ว่าอยากจะให้คุณพึ่งนะคะเล่าเรื่องการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยมันทำยังไงเราทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรมันมีวิธีการยังไงค่ะก่อนอื่นเราก็อย่างที่เราพูดคุยกันไปตอนแรกนะคะว่าการบำบัดทดแทนไตเนี่ยมันก็จะมีเรื่องฟอกเลือดที่เครื่องไตเทียมล้างไตทางช่องท้องแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการล้างไตทางช่องท้องนะคะเราก็ต้องมารู้ก่อนว่าการล้างไตทางช่องท้องมันคืออะไรนะคะการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยมันก็คือการที่เราใส่น้ำยาล้างไตเข้าไปแช่อยู่ในช่องท้องของเรานะคะให้เยื่อบุช่องท้องเราเนี่ยทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนของเสียทำหน้าที่ในการดึงน้ำส่วนเกินซึ่งพอไตเราเสียหน้าที่เริ่มมันไม่สามารถจะขับของเสียขับน้ำส่วนเกินได้นะคะโดยใช้เยื่อบุช่องท้องเราเนี่ยเป็นตัวแลกเปลี่ยนใช้ตัวน้ำยาเนี่ยเป็นตัวดึงนะคะวิธีการนี้ค่ะจะต้องทำทุกวันอาจจะเคยได้ยินละวิธีการที่ต้องทำทุกวันพอทำทุกวันเนี่ยคนที่ทำเนี่ยก็จะเป็นตัวคนไข้หรือผู้ดูแลนะคะทำเองที่บ้านทำทุกวันโดยทั่วไปเราก็จะทำกันวันละ4 รอบเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนค่ะอันนี้ก็คือเราจะต้องมาใช้ชีวิตปกติก็คือวันละ4 ถึง 5 รอบบางครั้งค่ะโดยทั่วไปก็ประมาณ4หน้าตามันเป็นยังไงล่ะคะพี่พึ่งอันนี้เดี๋ยวเราก็จะให้ทำความรู้จักกับน้องส้มนะคะก่อนอื่นที่เราจะล้างไตทางช่องท้องได้เนี่ยค่ะเราจะต้องมีการเตรียมสายเพื่อจะนำน้ำยาใส่เข้าไปในช่องท้องนะคะเขาเรียกว่าสายล้างไตทางช่องท้องลักษณะของสายน้ำยาล้างไตทางช่องท้องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะซึ่งจะผ่าตัดโดยคุณหมอศัลยกรรมหรือคุณหมอไตผู้เชี่ยวชาญนะคะจะผ่าตัดสายล้างไตทางช่องท้องนะคะโดยคุณหมอไตหรือคุณหมอศัลยกรรมผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็พอหลังผ่าตัดเสร็จเนี่ยแผลเราต้องรอให้แผลมันสมานเข้ากันดีก่อนระยะเวลาที่ใช้ก็คือประมาณ2 สัปดาห์ประมาณ14 วันนะคะพอแผลสมานมาเสร็จเนี่ยเราถึงจะทำการล้างไตทางช่องท้องได้นะคะโดยการต่อน้ำยาเข้าสู่สายล้างไตทางช่องท้องนะคะจากนั้นก็ให้น้ำยาเข้าไปแช่ในช่องท้องนะคะพอแช่อยู่ในช่องท้องเวลาที่ดีที่สุดก็บอกว่าประมาณ 4-6 ชั่วโมงพอแช่ในช่องท้องเสร็จครบเวลา6 ชั่วโมงเราก็ต้องมานำน้ำยาที่อยู่ในช่องท้องเนี่ยออกทิ้งนะคะแล้วก็เติมน้ำยาตัวใหม่ใส่เข้าไปแช่นะคะแล้วก็ให้แช่อยู่ในประมาณ 4-6 ชั่วโมงช่วงที่น้ำยาแช่ในช่องท้องค่ะถุงน้ำยาจะไม่ได้ติดอยู่กับตัวเรานะคะเราก็จะปิดระบบจะเหลือแค่สายแค่นี้ค่ะปลายสายมันเปิดได้ใช่ไหมคะปลายสายเปิดได้นะคะขออนุญาตนะคะนี่อย่างนี้นะคะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะเอาใกล้ให้เห็นหน่อยนะคะปลายสายก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นเกลียวเป็น
เป็นเกลียวหมุนได้เปิดปิดได้พออันนี้มันเป็นช่องทางที่จะนำน้ำยาเข้าไปเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องการปัดปนเปื้อนเนาะอันนี้ต้องระมัดระวังเวลาหลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ยค่ะเราก็ต้องมาทำการฝึกช่วงระยะเวลา14 วันอย่างที่บอกนะคะช่วงพักท้องเนี่ยให้แผลมันสมานดีเนี่ยเราก็จะให้คนไข้กับญาติมาฝึกทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาจนเป็นแล้วถึงอนุญาตให้กลับไปทำต่อที่บ้านได้นะคะอันนี้ก็คือหลักการของการล้างไตทางช่องท้องค่ะแล้วแผลจะต้องดูแลยังไงคะพี่พึ่งแล้วจะใช้ชีวิตได้เหมือนปกติไหมจะถูกน้ำได้ไหมแผลล้างไตทางช่องท้องนะคะลักษณะแผลเนี่ยก็คือจะเป็นแผลที่มีสายโผล่ออกมานะคะลักษณะเหมือนเจาะหูอะไรก็ได้ค่ะลักษณะแผลจะเป็นอย่างนั้นนะคะอยากจะให้ดูรูปอันนี้พี่พึ่งมีอุปกรณ์ให้ดูเยอะอันนี้นะคะเป็นรูปนะคะเห็นไหมเอ่ยพี่อ้อนะคะอันนี้ได้แล้วนะคะอันนี้ก็คือหน้าท้องของเรานะคะสายที่หลังจากเราผ่าตัดเสร็จเนี่ยสายที่โผล่ออกมานะคะจะเป็นสายยางอันนี้นะคะตรงแผลตรงนี้ค่ะเราต้องดูแลทุกวันต้องทำแผลพูดง่ายๆต้องทำแผลทุกวันนะคะอย่างน้อยๆวันละ1 ครั้งถ้าเกิดเราทำแผลดูแลแผลดีเนี่ยอันนี้ก็จะไม่มีการติดเชื้อเข้าไปอยู่ในระบบน้ำยาของเรานะคะสายอันนี้ก็คือทำแผลเสร็จเราก็ปิดผ้าก๊อซนะคะอย่างนี้นะคะก็ปิดผ้าก๊อซถามว่าคนไข้สามารถอาบน้ำได้ไหมถ้าเกิดแผลแห้งดีแล้วแผลไม่มีปัญหาไม่เปียกชื้นไม่มีรอยของเรื่องการอักเสบแล้วก็สามารถอาบน้ำได้นะคะโดยการอาบน้ำเนี่ยเราจะใช้เป็นการตักอาบหรือใช้ฝักบัวนะคะแต่ว่าอุปกรณ์ตรงนี้เราต้องมีวิธีการเก็บคุมปิดพลาสติกให้มันแน่นนะคะเพื่อไม่ให้แผลโดนน้ำเพราะเมื่อไหร่ถ้าเกิดแผลโดนน้ำเนี่ยมันก็จะเสี่ยงต่อเรื่องของการติดเชื้อค่ะอันนี้ก็คือการดูแลแผลนะคะอันนี้เรื่องของการติดเชื้อเนี่ยเป็นอะไรที่คนไข้ส่วนใหญ่หรือว่าญาติส่วนใหญ่กลัวกังวลมากแล้วมันจะมีวิธีการยังไงที่จะดูแลสายพวกนี้ไม่ให้ติดเชื้อเพราะที่คุยกับคนไข้ส่วนใหญ่จะกลัวอย่างเดียวเลยกลัวติดเชื้อมีคนบอกมาติดเชื้อแล้วจะเป็นนู่นเป็นนี่แล้วเราจะก็คือมาพูดถึงแบบช่องทางของการติดเชื้อนะคะซึ่งมันจะมี3 ช่องทางหลักๆเลยอย่างที่เราบอกปลายสายนี่ถ้าเกิดเราดูแลไม่ดีเอามือไปสัมผัสด้านในตรงนี้นะคะเนี่ยถ้าเกิดเราตอนช่วงที่เราต่อน้ำยานะคะยื่นไปใกล้ๆนะคะช่วงที่เราต่อน้ำยาเรามือไปสัมผัสโดนตรงนี้เชื้อโรคจะเข้าไปทางนี้โดยตรงเลยพอเชื้อโรคเข้าไปทางนี้โดยตรงก็จะเข้าสู่ระบบน้ำยาทำให้เราติดเชื้อได้ดังนั้นเราต้องระมัดระวังในการขั้นตอนการต่อน้ำยาเนี่ยต้องมีการล้างมือนะคะแต่ถามว่าตรงเนี้ยจำเป็นต้องเช็ดด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรไม่ต้องนะคะเพราะว่าตรงนี้เขาจะมีน้ำยาฆ่าเชื้ออยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะก็มีจุกของเขาจะมียาฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะคะดังนั้นเราก็ปิดไปเลยนะคะอันนี้ก็ต้องดูแล1 ที่นะคะปลายสายนี่ถ้าเกิดจะให้ดีก็จะใช้ก๊อซห่อหุ้มไว้ช่วงที่เราเก็บอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องนะคะอันนี้ก็คือตรงปลายสายตรงแผลก็อย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้การทำแผลไม่ยากนะคะแผลเราเนี่ยทำง่ายมากเลยเพราะอย่างที่เราดูรูปเมื่อกี้นะคะแผลมันจะเป็นแค่มีสายยางออกมาถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่มีการติดเชื้อมันก็จะแห้งดีเราก็จะใช้แค่แอลกอฮอล์ง่ายๆเช็ดรอบๆแผลนะคะเช็ดกว้างออกไปแล้วตรงกลางตรงปากแผลใช้แค่เป็นน้ำเกลือนะคะน้ำเกลือเช็ดถ้าเกิดไม่แดงไม่อะไรก็ยาฆ่าเชื้ออาจจะไม่ต้องใช้เลยนะคะแล้วก็ปิดผ้าก๊อซที่สำคัญการป้องกันไม่ให้เกิดการชอกช้ำซึ่งการชอกช้ำเวลาชอกช้ำที่ปากแผลค่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะดังนั้นเราจะต้องมีการล็อกสายอันนี้ค่ะจะต้องล็อกสายเวลาถ้าเกิดสายมันโยกใช่ไหมคะโยกไปมาอย่างเงี้ยมันจะติดอยู่ตรงนี้มันจะไม่ถึงปากแผลทำให้มันไม่มีเรียกว่าอะไรการชอกช้ำของปากแผลซึ่งก็จะเป็นช่องทางของการติดเชื้ออีกช่องทางหนึ่งค่ะดูแล้วมันก็เหมือนจะไม่ยากค่ะไม่ยากซึ่งและตอนเปลี่ยนน้ำยาเนี่ยเราจะอยู่ในท่าไหนคนไข้จะอยู่ในท่าไหนนั่งหรือยืนหรือจำเป็นจะต้องนอนเรื่องการเปลี่ยนน้ำยานะคะหลักการของการล้างไตทางช่องท้องมันก็คือการที่เราใช้แรงโน้มถ่วงของโลกในการถ่ายน้ำยาน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะดังนั้นถ้าในการเปลี่ยนน้ำยาจะเป็นนอนก็ได้นอนเตียงก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดนอนเนี่ยเตียงจะต้อง
ขึ้นสูงนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดจะเป็นท่านั่งก็นั่งเก้าอี้ธรรมดาก็ได้ อย่างที่บอกระยะมันประมาณครึ่งถึง1 ชั่วโมงดังนั้นก็ควรจะแบบเป็นเก้าอี้ที่สบายๆนะคะช่วงที่นั่งเปลี่ยนน้ำยาก็ควรจะแบบให้สบายๆนะคะ และทำเองได้ไหมพี่พึ่ง ทำได้ค่ะทำได้นะคะคนไข้สามารถทำเองได้อย่างที่บอก ก็ทำได้ แก่ๆอ่ะเดี๋ยวประสบการณ์คนแก่เขาก็มีความอย่างที่บอกค่ะการล้างไตทางช่องท้องดีที่สุดก็คือเราทำเองนะคะทำโดยตัวคนไข้เองเพราะว่าเราจะรู้ตัวเราเองนะคะเราจะไปพึ่งพาญาติพี่น้องอย่างเดียวมันก็จะลำบากคนแก่ที่เคยฝึกทำเองเนี่ยอายุประมาณ70เขาก็ยังสามารถทำได้นะคะก็ต้องฝึกสอนจนเป็นค่ะ แล้วพี่พึ่งฝึกเขายังไงถึงทำให้เขาทำได้อะค่ะ โอ้เรื่องฝึกนี่มันก็พี่หญิงเอาอะไรเพิ่มคะ อ๋อสมองมาแล้วพี่อ้อจะตกขอบนะคะ อ๋อพี่อ้อเข้ามาค่ะ อ๋อก็เลยต้องมาไม่ได้ จ้าต้องมาค่ะ แพทไม่สะดวกนะคะ วันนี้แต่แพทมาให้กำลังใจนะคะ เข้ามาเถอะค่ะ อ๋อค่ะต่อเลยค่ะเมื่อกี้คุยกันค้างไว้ตรงไหนนะคะพี่ คุยกันถึงว่าพี่พึ่งเขาสอนมีเทคนิคการสอนคนไข้ยังไงให้ทำได้แม้กระทั่งคนไข้ที่อายุสูงอายุเยอะๆจะว่าเรียกว่าแก่ก็ไม่ได้เนาะผู้สูงอายุมักจะมีใช่ผู้สูงอายุเนี่ยมักจะความจำพี่พึ่งมีเทคนิคยังไงแล้วสอนเขายังไงว่าให้เขาทำได้ถูกต้องไม่มีติดเชื้อเหมือนอย่างที่คนอื่นเขากังวลกันค่ะอันดับหนึ่งนะคะก็คืออย่างเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะคะหลักในการสอนเราพยาบาลคนที่สอนนะคะต้องมีใจเย็นนิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยคนสูงอายุค่ะความจำเขาจะไม่ค่อยดีเขาก็จะทำไม่ได้เราก็ต้องพยายามค่อยๆส่งให้กำลังใจเสริมสร้างคุณป้าทำได้แล้วนะคะนู้นนี้นั้นแล้วเราก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดนะคะจะต้องสอนค่อยๆไปทีละขั้นเดิมเลยเนี่ยถ้าเกิดช่วง14 วันนะคะถ้าเกิดเป็นคนที่เขาแบบมีองค์ความรู้อยู่อะค่ะก็ประมาณมาเทรนแค่ประมาณ2-3 ครั้งเขาก็จะเป็นแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุมากๆเลยเนี่ยบางทีเนี่ยมันมากกว่า2-3พยาบาลก็ต้องค่อยๆก็คือเสริมพลังไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนเขามั่นใจว่าทำได้นะคะเราถึงจะให้เขากลับไปทำต่อที่บ้านได้สิ่งที่พี่พึ่งสอนให้กับเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะการเปลี่ยนขั้นตอน ใช่ผู้ฟังผู้ชมจะได้มองภาพออกว่าเอ๊ะพี่พึ่งสอนอะไรมั่งเริ่มต้นเลยนะคะวันเวลาหลักการสอนนะคะครั้งแรกเลยเนี่ยก็จะให้เขาดูภาพองค์รวมก่อนว่าการล้างไตทางช่องท้องเป็นยังไงนะคะอาจจะให้ดูวิดีโอให้ดูอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เริ่มต้นด้วยเบสิกเลยคือเรื่องการดูแลความสะอาดก็คือการล้างมือนั่นเองนะคะอันนี้หลักเทคนิคการล้างมือค่ะอันนี้สำคัญมากสำหรับคนไข้ที่ล้างไตทางช่องท้องนะคะเพราะว่าการล้างไตทางช่องท้องไม่จำเป็นจะต้องสวมถุงมือแต่ล้างมือสะอาดเนี่ยสำคัญที่สุดล้างมือแล้วไปสวมถุงมือหรือว่าสวมถุงมือแล้วสวมถุงมือเนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะคะแต่ถ้าเกิดทำเองเนี่ยการล้างมือที่อ่าง6 ขั้นตอนของเราจะดีที่สุดค่ะ6 ขั้นตอนมันยังไงคะขั้นตอนนะคะมันก็จะเริ่มต้นจากการก็คือเราก็เปิดน้ำเนาะล้างมือให้ทั่วกดน้ำยาล้างมือประมาณ 1-2 คัพนะคะจากนั้นเราก็เริ่มต้นจากเอาเลยเนาะก็ขั้นตอนประกบนะคะท่านึงต้องประมาณ10 วินาทีนะคะประกบตายอาจจะมีศัพท์ที่มันอาจจะไม่ค่อยนี่ประกบเสร็จก็มันขี่ล้างมือทั้ง2 ข้างนะคะแล้วก็ขยี้ผ้าเอาง่ายๆเพราะถ้าเกิดเป็นของเราเองมันอาจจะบิดอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดคนสูงอายุหรือว่าคนที่เขาไม่เคยฝึกเรื่องการล้างมือมาก่อนเนี่ยค่ะเราก็จะเอาเป็นง่ายๆขยี้ขยำก็ต้อง2 ข้างนะคะแล้วก็ขยำแล้วก็กำแล้วก็ลูดลงมานะคะอันนี้ก็คือหลักการล้างมือที่สอนอยู่ของคนไข้ประกบขี่ขยี้ขยำกำรูดซึ่งก็ได้รับการเทรนมาจากรุ่นพี่เหมือนกันค่ะโอเคตอนสมัยม.1เจอไหมคะตอนสมัยม.1เจอไหมคะประกบขี่ขยี้ขยำกำรูดเนี่ยจำได้ไหมโอเคพี่พึ่งคะมีคำถามค่ะพี่พึ่งจ้ะว่าค่ะบอกว่ามีโอกาสเอาสายออกจากท้องมีโอกาสเอาสายคะก็คืออย่างที่เราทราบกันเนาะพอเราเป็นคนไข้เรื้อไตวายเรื้อรังแล้วมันก็คือ
รักษาไม่หายเนาะแต่ว่ามันจะอยู่ได้ด้วยการบำบัดทดแทนก็คือเอามาทำหน้าที่แทนไม่ว่าจะเป็นฟอกเลือดหรือว่าล้างไตทางช่องท้องอะค่ะมันก็คือมาทำหน้าที่แทนดังนั้นเราต้องอยู่คู่กับเขาไปตลอดชีวิตแต่ถามว่ามีโอกาสเอาสายออกจากทางช่องท้องไหมจากประสบการณ์ของพี่พึ่งนะคะจะมีคนไข้อยู่ที่ทำงานตรงนี้มาประมาณก็หลายปีแล้วเนาะก็จะมีอยู่1-2 เคสนะคะซึ่งเนี่ยทำไปสักประมาณ 5-6 เดือนแล้วไตเขากลับฟื้นฟูมาทำงานได้ตามปกตินะคะคนไข้กลุ่มพวกนี้ค่ะเขาก็จะเริ่มจากการยืดขยายการล้างไตทางช่องท้องออกไปปกติเราทำ4 รอบใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นเหลือ2 รอบแล้วก็จนสามารถไม่ต้องทำได้โดยที่เขาสามารถไตเขากลับขึ้นมาทำงานได้ตามปกติกลุ่มพวกนี้เขาถึงจะสามารถเอาสายล้างไตทางช่องท้องออกได้แล้วก็ไม่ต้องทำล้างไตทางช่องท้องค่ะ 6 เดือนเลยเหรอคะพี่พึ่ง6 เดือนเนี่ยค่ะใช่ก็คือมีถึง6 เดือนคนเคสที่ผ่านมาก็มีอยู่2 เคสเนาะเคสหนึ่ง3 เดือนเป็นชายหนุ่มส่วนอีกเคสหนึ่งอะค่ะ5เกือบ6 เดือนเลยค่ะเขาถึงจะค่ะโอเคเดี๋ยวมีอีกเคสหนึ่งนะคะ ถามพี่พึ่งเดี๋ยวมีหมอพิมพ์ก่อน16บอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอตอนนี้ล้างไตทางช่องท้องอยู่มีปัญหาสายข้างในหักงอคุณหมอให้ทานยาระบายเวลาถ่ายก็ให้ทานยาระบายนะคะ แล้วก็หายไม่ออกพักท้องได้2 อาทิตย์ทำไมยาระบายเวลาปวดถึงบิดมากๆจนทนไม่ไหวเพราะอะไรคะหมอคิดว่าไม่รู้ยาระบายให้ยาระบายเขาเรียกแล้วน่าจะแล้วแต่ชนิดของยาระบายแต่ว่าอยากให้พี่พึ่งแนะนำในมุมของค่ะก็คือให้น้ำใจให้ท้องสายหักเนี่ยค่ะค่ะเวลาสายมันหักกันนะคะบางทีอ่ะเราก็อาจจะต้องใช้นอกจากยาระบายช่วยแล้วเราอาจจะใช้เรื่องของ position อาจจะเป็นเดินนอกจากเราไม่ให้ท้องผูกแล้วค่ะเราอาจต้องมีการเดินแบบเดินออกกำลังกายเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็ช่วยทำให้ตำแหน่งสายเนี่ยมันลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกได้เหมือนกันนะคะนอกจากว่าถ้าเกิดมันหักพับงอที่แบบว่ามันอาจจะมีบางกรณีที่มันหักพับงอแล้วมีอะไรไปห่อหุ้มมันอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องปรึกษาทางคุณหมอศัลยกรรมร่วมด้วยนะคะพี่พึ่งว่าแต่ถ้าเกิดเป็นปกติของเราเนี่ยค่ะถ้าเกิดมันหักได้น้อยอย่างเงี้ยค่ะเราเวลาเราออกกำลังกายหรือเราเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งนอกจากยาระบายค่ะเดี๋ยวหลังจากจบวิดีโอนี้นะคะท่านใดสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของล้างไตในช่องท้องนะคะฝากไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยดูว่ามีคำถามไหนน่าสนใจเดี๋ยวค่อยมาตอบอีกทีนึงระหว่างนี้ท่านใดจะถามเกี่ยวกับเรื่องไตเนี่ยใดๆถามมาเลยนะคะแล้วก็จะถามเรื่องล้างไตช่องท้องหรือว่าเรื่องอื่นก็ได้นะคะพี่พึ่งเสริมอะไรไหมคะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปตอบคำถามเพิ่มค่ะอาหารอยากให้พี่พึ่งพูดว่าเรื่องของอาหารนิดนึงใช่มันจะแตกต่างจากคนไข้นิดนึงนะคะพอเราล้างไตทางช่องท้องแล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกนะคะการล้างไตทางช่องท้องก็คือเราใส่น้ำยาเข้าไปอยู่ในเยื่อบุช่องท้องใช่ไหมคะน้ำยาเนี่ยปริมาตรจะประมาณ1,500 ถึง 2,000 ซีซีดังนั้นมันก็จะทำให้เรารู้สึกแน่นอึดอัดได้นะคะดังนั้นการกินอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ค่อยอยากอาหารแต่ว่าการล้างไตทางช่องท้องน้ำยาที่ออกมาค่ะมันดึงทำพวกสารโปรตีนพวกโพแทสเซียมนะคะที่มันออกมาจึงอยากให้คนไข้ค่ะต้องพยายามเสริมพลังในการกินนะคะโดยเฉพาะพวกสารพวกโปรตีนกับโพแทสเซียมข้อดีของเราของการล้างไตทางช่องท้องที่คนไข้ชอบก็คือไม่ต้องคุมอาหารมากนะคะกินได้เยอะขึ้นผลไม้ที่เราเคยคุมมาตอนช่วงก่อนหน้านี้ค่ะตอนนี้พอเรามาเริ่มล้างไตทางช่องท้องแล้วเราต้องกลับมากินเสริมพลังค่ะไม่ได้คุมแต่หลายข้อแตกต่างแต่น้ำกับของเค็มยังต้องคุมอยู่นะคะยังต้องคุมอยู่เหมือนเดิมนะคะใช่แล้วก็โพแทสเซียมนี่พี่เพิ่งใช้คำว่าคือต้องเป็นโดยส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่แล้วฟอกล้างไตช่องท้องโพแทสเซียมจะหลุดออกไปหมดเลยแต่ว่าจะมีบางเคสเฉยๆนานๆจะทีที่แบบว่าโพแทสเซียมสูงอันนี้สุดท้ายก็คือต้องดูผลเลือดเป็นหลักซึ่งใช้คำว่ามักจะแล้วก็โดยผลไม้ที่พี่เพิ่งบอกเนี่ยอันนี้คือผลไม้ในมองในมุมของโพแทสเซียมอย่างเดียวนะคะแต่ว่าท่านใดเป็นเบาหวานนะคะเบาหวานจะต้องคุมนะคะเพราะฉะนั้นผลไม้มีแต่เรื่องโพแทสเซียมอย่างเดียวถ้าเกิด
ถ้าเกิดเป็นไตแล้วก็ไม่เป็นเบาหวานนะคะเราล้างไตช่องท้องเนี่ยโอกาสที่ทานผลไม้ได้หลากหลายเลยนะคะโอเคไปต่อแล้วนึง ได้ค่ะ ค่ะพี่เอาไปไลน์ออฟฟิเชียลนะคะ ไปไลน์ออฟฟิเชียลได้เลยค่ะ โอเคก็หมอไปคุณบันเทิงก่อนละกันนะนาที20บันเทิง จึ๊บ เดี๋ยวเขาบอกว่า ไม่เป็นไร ก็พี่เพิ่งยังเข้าไม่เป็นนะคะเดี๋ยวหมอค่อยเชิญ วันหลังเดี๋ยววันนี้พี่เพิ่ง ได้วันนี้มาเป็นไว้ก่อนนะคะได้ค่ะ ค่ะท่านนี้บอกว่ามีค่าไตลดลงเยอะนะคะถามว่าเป็นจากสาเหตุอะไรนะคะ แล้วก็ อันนี้ให้ผลเลือดมานะคะ ก็จะมีค่าเคตานีน1 จุดเท่าไหร่นี่มองไม่ชัด 1.88 GFR 39.32 ของเดิมเท่าไหร่นะคะ ขอ ของ ง เดิ เดิ ม มเขาเขียน 1.6 ของใด 1.8 บอกว่าบางทีดูก่อนนะคะ บางทีแบบว่าคือโดยทั่วไปอะค่ะ หมอจะบอกว่าเคตานีนข้อหนึ่งคือเคตานีนกับ GFR ต้องเขาเรียกว่าต้องดูคู่กันไป แล้วก็บางท่านหมอเคยเจอแบบว่าเคตานีนดูเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆไม่เขาเรียกไม่ได้ดูซีเรียสอะไร แต่พอคิดเป็นค่า GFR แล้วดูเปลี่ยนนะคะ เคยเจอเนี่ยเปลี่ยนเป็น 10% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเคตานีนเนี่ยเหมือนจะว่า 0.7 แล้วขึ้นเป็น 0.77 แล้วอีกทีนึงขึ้นเป็น 0.8 อะไรเงี้ยค่ะเคตานีนนิดเดียวเองแต่กลายเป็น GFR เนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบ 10% แล้วท่านก็ตกใจว่าเป็นอะไร ซึ่งเวลาแปรผลต้องแปรคู่กันนะคะ ถ้าเคตานีนเปลี่ยนนิดเดียวเปลี่ยนไม่เกิน 0.3 อันนี้ไม่ต้องทำอะไร โดยในเคสนี้หมอก็อยากจะตอบว่าไปดูแนวโน้มก่อนก็ได้ค่ะ 0.6 กับ 0.8 แต่ว่าสิ่งที่ท่านควรจะดูว่ามีอะไรหรือเปล่าก็คือเนี่ยมีอะไรที่จะสุ่มเสี่ยงในการทำให้ไตแย่ลงไหมถ้าไม่มีเนี่ยหมอว่าลองนะคะอะไรบ้างที่ต้องดูก็ดูว่าช่วงนี้มีเจ็บป่วยไม่สบายไหมมีติดเชื้ออะไรหรือเปล่านะคะทานยากลุ่มยาเอนเซดไหมไอบูโพรเฟนไดโคฟิแนกนี้นะคะแล้วก็สมุนไพรอาหารเสริมยาบำรุงนะคะอีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยคือการออกกำลังกายแบบออกกำลังกายนี่เป็นของดีนะคะแต่บางท่านหมอเคยเจอก็คือไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนแล้วพอตกใจรู้ว่าเป็นไตก็ออกกำลังกายเยอะแล้วเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะอาจจะทำให้เคตานีนเยอะมากขึ้นจนทำให้ค่า GFR ลดลงแล้วก็ตกใจว่ามีค่าไตผิดปกตินะคะย่อเสริมอะไรไหมคะ สิ่งที่คุณหนิงพูดก็ครอบคลุมเรื่องน้ำค่ะคุณหมอหนิงช่วงนี้หน้าร้อนนะคะถ้าเกิดว่าทานน้ำน้อยก็จะมีผลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่คนไข้หรือว่าผู้สนใจเนี่ยเข้ามาดูเราก็ต้องดูว่าคำนวณว่าปริมาณน้ำของเขาเนี่ยควรจะทานเท่าไหร่อย่างที่เราเคยคุยกันแล้วว่าถ้าไม่บวมเนี่ยก็จะประมาณคุณหมอหนิงให้33ใช่ไหมคะแต่ว่าตามทฤษฎีก็ประมาณ30 ถึง 30อะค่ะคิดตัวเลขกลมๆง่ายๆ30 ซีซีต่อน้ำหนักตัว1 กิโลกรัมก็ลองคิดถ้าเราไม่มีอาการบวมก็ทานให้ได้ประมาณคิดออกมาแล้วก็ประมาณนี้ค่ะค่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปเคสคุณบุญสนองนะคะพี่อ้อพี่เพิ่งไปแล้วเหรอคะพี่อ้อยังอยู่ค่ะพี่ ไม่เป็นไรค่ะอยู่ค่ะยังอยู่นั่งเคียงข้างกันค่ะถามได้เลยนะคะอ๋อค่ะเดี๋ยวต่อไปนาที20เท่าไหร่ละคะ23ที่หมอทำค่ะให้พี่เพิ่งอ่านให้ฟังเลยค่ะพี่ใช้แรงงานที่ไหนช่วยกันทำงานเหรอคะใช่ช่วยกันทำงานให้พี่พึ่งอ่านอายุ66 ปีนี่คะเนี่ยอ๋อโอเคค่ะผมอายุ66 ปีนะคะสูง160พบไตฝ่อข้างหนึ่งนานแล้วครับเพิ่งมาระวังเรื่องไตเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมานะคะหลังจากเกษียณพบว่าเป็นไตระยะที่3ขึ้นลง GFR เนี่ย50 กว่านะคะคงอยู่ประมาณ50ประมาณ60 กว่านะคะแต่เคยขึ้นไปถึง70 กว่ากังวลเรื่องอาหารมากนะคะน้ำหนักตัวเนี่ยลดลงเร็วเหลือประมาณ43 ถึง 44นะคะกิโลกรัมตรวจโรคประจำปีที่โรงพยาบาลพิจิตรค่ะนะคะทำกับข้าวกินเองครับไม่มีโรคเบาหวานความดันไทรอยด์ค่าตับยังปกติค่าสารอาหารทางเลือดโพแทสเซียมฟอสเฟตโซเดียมค่าต่างๆยังปกตินะคะเนื่องจากงดอาหารหลายอย่างผมมีค่ายูริกที่คอยระวังอยู่กินยาลดยูริก1 เม็ดบ้างนะคะ
2 เม็ดบ้างแล้วแต่หมอจะปรับนะคะยาก็คืออะโรโพรินอลนะคะ100 มิลลิกรัมผมศึกษารู้จากช่อง YouTube นะคะช่องของคุณหมอมาเรื่อยๆนะคะดูแลทำกับข้าวเองจ่ายตลาดเองครับคำถามก็คือหมอแน่ใจแต่หมอตอบเลยแล้วกันก็จะกังวลเรื่องอาหารเนาะว่าทานยังไงเราน้ำหนักลงเยอะจริงๆสูง160แล้วก็หนักเหลือแค่43-44 กิโลเนาะคนสูง160น่าจะหนักอย่างน้อยลบ100ก็60เนาะอันนี้ตัวของ ใช่ประมาณ60หมอคิดว่าจะต้องดูว่าผอมลงเนี่ยผอมลงจากอาหารหรือเปล่านะคะขออภัยคือท่าน66เนี่ยก็ต้องระวังว่ามีอย่างอื่นแทรกซ้อนหรือเปล่าหมอขออนุญาตสมมติเฉยๆนะคะว่าแบบว่ามีพวกนั้นมีอะไรไหมนะคะอันนั้นก็จะมีผอมลงเบื่ออาหารร่วมกับอาจจะมีอาการอย่างอื่นอันนี้ต้องไปดูขึ้นกับอวัยวะที่สงสัยนะคะเช่นมีเหนื่อยหอบไหมนะคะมีไอหรือเปล่านะคะมีช้ำก้อนได้ที่ไหนหรือเปล่านี่เป็นต้นนะคะสมมุติว่าทุกอย่างปกติดีหมดเลยอย่างอื่นไม่ได้มีข้อสงสัยอย่างอื่นว่าจะเป็นโรคอื่นนะคะเป็นเกี่ยวกับว่าคุมอาหารเยอะเกินไปแล้วน้ำหนักลดลงเยอะหมอเข้าใจว่า160แล้วหนักแค่43-44 โลยิ่งบอกว่าน้ำหนักลดลงเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะระวังเรื่องแคลอรี่ไม่พอแล้วจริงๆเผลอๆว่ากลายเป็นว่าคุมอาหารแล้วคุมเยอะเกินไปในไตระยะที่ดีขนาดนี้เห็นไหมคะ GFR 50 ถึง GFR 70 เนี่ยอันนี้คือเป็นไตระยะแบบออกแนวจะเป็น 3A อ่ะซึ่งเปอร์เซ็นต์ไตดีขนาดนี้จริงคุมอาหารเนี่ยไม่ได้ต้องซีเรียสมากนะคะโดยทั่วไปเราให้คุมแค่อาหารเค็มกับอาหารมันไม่ได้มีความจำเป็นมากมายที่แบบว่าจะต้องมานั่งนับหน่วยแคลอรี่เยอะบางทีนั่งนับไปแล้วนับไม่เป็นแล้วแคลอรี่คือพลังงานไม่พอเนี่ยผอมลงนะคะหมอก็คิดว่าอะไรบ้างที่จะแนะนำอาหารหลักๆที่เป็นอาหารกลุ่มแคลอรี่ที่ได้พลังงานเยอะมีอยู่ทั้งหมด3 กลุ่มนะคะกลุ่มที่1ก็คือดูซิแพทกับอิงไม่มาหมอตอบเองเลยดูซิมาถึงเก่งน้องมากเลยเริ่มแบบด้วยกัน3 กลุ่มนะคะกลุ่มอาหารโปรตีนไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะคะซึ่งหมอจะบอกว่าไตระยะเนี้ยค่ะออกแนวโปรตีนเกินนิดเกินหน่อยก็ไม่เป็นไรคาร์โบไฮเดรตที่เราระวังเนี่ยก็คือแค่คุมเรื่องของเบาหวานซึ่งท่านนี้เหมือนคุณเบาหวานไม่เป็นเนี่ยทานได้นะคะข้าวแป้งก็จะทานได้ถ้าทานข้าวเลยทานข้าวกันก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะทานได้สุดท้ายไขมันเนี่ยค่ะเลือกไขมันดีๆนะคะเลือกแบบว่าน้ำมันลำข้าวคาโนล่าน้ำมันมะกอกเมล็ดชาทานตะวันโอ้ยเลือกได้หลายอย่างเลยเมล็ดอัลมอนด์เมล็ดถั่วเปลือกแข็งเนี่ยค่ะพี่ดาชิโอทานได้หลายอย่างเลยนะคะทานให้แบบน้ำหนักขึ้นนะคะประมาณนั้นเลยที่หมอจะคอมเมนต์จริงๆแล้วดูแล้วเนี่ยคุณบุญสนองเหมือนมีความกังวลค่อนข้างเยอะนะคะก็คือลองกลับไปดูแลตัวเองในเรื่องของอาหารให้พลังงานให้พอให้โปรตีนให้พอน่าจะดีกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีโรคอะไรเหมือนอย่างที่คุณหญิงบอกมีก้อนมีอะไรที่อยู่ในตัวนะคะกลับไปดูในเรื่องของการรับประทานอาหารพวกภาวะโภชนาการน่าจะให้น้ำหนักมันขึ้นแล้วก็ค่อยมาดูกันอีกทีดีไหมคะดีค่ะโอเคท่านนี้คุณแคท68ค่ะคุณแคทให้พี่อ้อหรือพี่เพิ่งอ่านไปก่อนนะคะหมอต้องพิมพ์ตอบก่อนว่านาที28นะคะโอเคคุณแคทนะคะถามว่ายาฆ่าเชื้อที่คนไข้โรคไตค่า GFR 46ก็คือสเตจ3A จะเข้า 3B เนี่ยควรกินตัวไหนคุณหมอคิดว่ายังไงเขาเพิ่มมาอีกว่าเตรียมยาสามัญประจำบ้านไว้สำหรับผู้ป่วยคนไข้โควิดนะคะกระชายขาวจะทานได้ไหมคะสเตจ46จริงๆยาฆ่าเชื้อเนี่ยมีแค่ไม่กี่ตัวที่เรามักจะไม่ได้อยากให้คนไข้ไตทานแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าไม่ได้แปลความว่าห้ามเลยหมายความว่าแม้กระทั่งจะมียาฆ่าเชื้อบางตัวแหละที่แม้กระทั่งเรารู้เลยแหละว่าอันนี้แหละทานไปแล้วค่าไตจะมีปัญหาแต่ว่าปรากฏว่าผลเพาะเชื้อออกมาว่าบังคับเลยต้องตัวนี้แหละไม่ตัวนี้ปุ๊บเชื้อโรคยังอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็บังคับต้องทานเนี่ยมีนะคะกลายเป็นว่าทานไปเนี่ยค่าไตขึ้นสักระยะหนึ่งแล้วตอนหลังดีขึ้นก็มีนะคะไม่อยากบอกไม่อยากแปลว่าโดยทั่วไปกลุ่มเพนิซิลลินทานได้อันนี้แล้วกันเนาะแต่ว่าไม่แนะนำให้ไปซื้อเองเพราะอะไรเพราะว่าเกิดไปซื้อเองแล้วมันไม่ใช่
ไม่ใช่หมายความว่าไม่ตรงเชื้อไม่ตรงโรคหรือว่าตัวโรคเป็นมากกว่าไม่มากไปกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยๆก็ควรจะต้องปรึกษาเภสัชกรซะหน่อยว่ามีอะไรไหมนะคะเพราะว่ายาบางตัวเนี่ยเขาเรียกว่าข้อบ่งชี้แตกต่างกันจำนวนเวลายาที่ควรจะต้องทานเนี่ยก็ต่างกัน แล้วก็บางตัวต้องปรับโดสตามขนาดไตนะคะ ขนาดไตแค่นี้ทานเท่านี้เม็ดขนาดไตเท่านี้ทานเท่านี้เม็ดหรือเป็นต้นนะคะ แล้วก็ยาสามัญประจำบ้านเตรียมไว้สำหรับโควิดอืมก็ทั่วๆไปนะคะยาสามัญประจำบ้านก็จะมีพวกอะไรพาราเซตามอลอะไรอย่างเงี้ยทานได้แก้ไอเป็นอย่างนะคะแก้ไอลดน้ำมูกอะไรเงี้ยค่ะระยะ3ทานได้ค่ะก็ขอแชร์กับคุณหนิงนิดนึงนะหมอหนิงนิดนึงนะคะว่าในเรื่องการใช้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเหตุผลอะไรที่เราจำเป็นต้องกินถ้าเกิดว่าความรุนแรงของโรคมันจำเป็นต้องกินเราก็ต้องกินนะคะพอเรากินเสร็จแล้วเราก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองให้ดีอย่างสเตจ3เนี่ยระยะที่3เนี่ยเราก็ยังสามารถทานโปรตีนได้แล้วก็ยังทานอาหารได้เหมือนคนปกติเพียงแต่ว่าเราต้องดูผลเลือดของเราเป็นหลักค่ะว่าผลเลือดของเรามันมีปัญหาอะไรน้ำตาลหรือว่าโพแทสเซียมแล้วเราค่อยมาคุมกันก็ต้องปรึกษาคุณหมอหรือว่าเภสัชกรเหมือนอย่างที่คุณหมอหนิงบอกไว้อะค่ะโอเคพี่พึ่งเสริมอะไรไหมคะค่ะเห็นด้วยค่ะนะ พี่พึ่งนี่แบบทำเป็นอันนี้นะอันนี้เหมือน เนี่ย เขาแบบซื้อไว้เองเลยนะคะเนี่ยดูเหมือนเขาจะซื้อติดบ้านนะคะจากคำถามเนี้ยมันเป็นแอบไม่ตอบนะที่จริงพี่พึ่งนี่ความรู้เยอะนะคะทุกคนถามเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะคุณอ่านไหมคะพี่อ้อค่ะอ่านนะคะ บอกว่าไปฟังอยู่1วิดีโอแล้วปรากฏว่าถามเรื่องอาหารนะคะเวลาทานต้องใช้อุปกรณ์อะไรตวงนะคะแล้วก็ผักใบเขียวเวลาทานก็ลวกทุกครั้งคุณหมอให้ยาผงโพแทสเซียมมาทานอันนี้หมายถึงอะไรเอ่ยเป็นโพ แต่ แทสเซียมน้ำไม่ สู เค ง ยตวง อันนี้เป็นโพแทสเซียมสูงหรือต่ำคะพี่อ้อถ้าอย่างเงี้ยน่าจะเป็นโพแทส ใช่ เซีย ค่ะ ม น่าจะ สู เป็นโพ ง แทสเซียมสูงนะคะเป็นผงเป็นโพแทสเซียมสูง ใช่น่าจะเป็น เนี่ยเขาบอกว่าเป็นยาผงโพแทสเซียมก็น่าจะเป็นคาดว่าน่าจะเป็นยาขับโพแทสเซียมอะค่ะก็จะเป็นผงแล้วก็มาละลายกับน้ำใช้ในกรณีที่คนไข้มีปัญหาเรื่องโพแทสเซียมสูงนะคะค่ะก็ถามพี่อ้อแล้วกันนะคะ เวลาทำอาหารนี่ใช้อะไรตวงคะพี่ทำอาหารน่ะหรอคะก็ใช้ช้อนตวงถ้าเกิดว่าเป็นน้ำปลาหรือว่าเป็นพวกผงปรุงรสหรือว่าเป็นซอสปรุงรสก็จะใช้น้ำปลาใช้ช้อนตวงหรือว่าเป็นช้อนโต๊ะของเราเนี่ยก็ได้ค่ะก็เป็นตัวตวงเป็นสิ่งที่ตวงแต่เรื่องของน้ำของคุณอั๋นเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าน้ำไม่ได้ตวงถ้าเกิดว่าในกรณีที่เขาเป็นสเตจระยะที่3แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องบวมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้มงวดในเรื่องของน้ำเท่าไหร่นักนะคะแต่อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของเค็มเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาอย่างอื่นตามมาอย่างเช่นความดันโลหิตสูงนะคะจริงเวลาตวงแล้วแต่ว่าแบบส่วนใหญ่จะเป็นทัพพีเนาะแล้วแต่ว่าเราตวงอาหารอะไร ถ้าเกิดเป็นตวงข้าวแป้งตวงเขาเรียกว่าอะไรนะตวงข้าวตวงก๋วยเตี๋ยวตวงเนาะก็จะใช้เป็นทัพพีทัพพีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดตวงน้ำปลาที่ทัพพีไม่ไหวนะก็เป็นช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะหรือว่าช้อนชาช้อนชาใช้เป็นช้อนชานะคะอย่างนั้นค่ะก็อย่างนั้นเลยมีตวงอย่างอื่นไหมเนาะตัวอย่างอื่นก็ถ้าเป็นน้ำบางทีก็เป็นแก้วอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีเห็นแล้วค่ะแต่เป็นแก้วของน้ำที่จริงนับเป็นซีน่าจะดีกว่าเพราะว่าแก้วไม่รู้เหมือนกันแก้วมาตรฐานนี่เท่าไหร่240ไหมคะก็เป็นแก้วที่มันมีขีดบอกก็น่าจะดีค่ะจะเห็นชัดเจนเรียกว่าถ้วยตวงถ้วยตวงใช่ไหมแล้วก็มีคำถามอีกนะคะคุณหมอหนิงว่าคนเป็นไตเวลาหาวทำไมถึงหาวนานมากแล้วเป็นค่อนข้างบ่อยปกติจะทานยาลมตอนนี้มีวิธีแก้ไขไหมหาวบ่อยคุณหมอหนิงคิดไม่ค่อยนะคะหมอคิดว่าจะไม่ค่อยมีความอะไรเท่าไหร่ก็คนเรามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับไตอะค่ะคือโดยทั่วไปก็คนเราก็หาวได้อยู่แล้วนะคะไม่น่าจะยก
เว้นน่าจะไม่รู้เกี่ยวกับเหมือนโลหิตจางหรืออะไรหรือเปล่าออกซิเจนน้อยหรืออะไรเงี้ยคือโดยเกี่ยวกับไตโดยตรงคิดว่าไม่รู้อาจจะมีประเด็นอื่นที่มันเขาเรียกว่าละเอียดมากไปกว่านั้นนะคะซึ่งหมอคิดว่าไม่รู้จะลงรายละเอียดยังไงมีข้อมูลแค่นี้ อย่างคุณอั๋นเนี่ยเป็นระยะที่3นะคะเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องซีดอย่างที่คุณหมอหนิงบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องโรคเลือดเนี่ยก็คงไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะหาวบ่อยเนี่ยก็ต้องไปดูแล้วว่ามันหาวเกิดจากอะไร เกิดจากน้ำตาลต่ำณขนาดมีโรคเบาหวานร่วมด้วยหรือเปล่าแล้วก็ที่พอน้ำตาลต่ำมันก็อาจจะหาวได้แต่ถ้าหาวจากเรื่องโรคเลือดเหมือนอย่างที่คุณหมอหนิงบอกว่ามีภาวะซีดเนี่ยคิดว่าเคสนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่ถ้าให้ดีก็น่าจะเห็นผลเลือดของความเข้มข้นของเลือดหรือจำนวนฮีโมโกลบินที่อยู่ในเลือดอะค่ะก็จะบอกได้ชัดเจนมากกว่าเดี๋ยวไปเคสต่อไปนะคะคนนี้คุณตาหลวงโกปี้นะคะถามว่าอยากถามว่าเวลาเดินนะคะรู้สึกขัดเหนือบริเวณสะโพกขึ้นไปประมาณ1 ฝ่ามือเกี่ยวกับไตหรือเปล่านะคะพอลุกขึ้นก็เป็นเลยหมอคิดว่าคงบอกยากนะคะแต่ถ้าถามว่าเหมือนไหมหมอคิดว่าไม่เหมือนมากกว่าแต่ตอบให้ไม่ได้นะคะว่าสรุปว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะไตเราจะอยู่ก็ข้างหลังอยู่บริเวณเขาเรียกอะไรนะบั้นเอวข้างหลัง2 ข้างนะคะก็แถวเหนือสะโพกนี่แหละประมาณนั้นนะคะแต่ว่าไตอยู่ข้างในมักจะไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับท่าทางนะคะเช่นแบบว่านั่งอยู่แล้วยืนแล้วเป็นมากขึ้นเกี่ยวไหมอันนั้นหมอใช้คำว่าจริงๆอันที่จะเกี่ยวมากกว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนท่าทางเนาะกล้ามเนื้อเรามีการขยับโอกาสที่จะใช่น้อยนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดท่านอยากรู้ว่าสรุปเป็นหรือเปล่าอันนี้มีทางเดียวต้องไปตรวจนะคะเพราะโอกาสเกี่ยวน้อยค่ะไปท่านอื่นต่อไปคุณอนุนีแล้วกันนะคะคุณอะไรนะคะคุณอนุนีค่ะก็บอกว่าเป็นไตเสื่อมนะคะ 3A คุมอาหารตามที่นักกำหนดอาหารแนะนำตอนนี้ขาเหมือนไม่ค่อยมีแรงทานอาหารเสริมทางการแพทย์ได้ไหมคะจริงอาหารเสริมทางการแพทย์น่ะออกแนวว่ามีเป็นโรคอะไรก็จะทานได้ให้เหมาะสมกับโรคนั้นนะคะอาหารเสริมทางการแพทย์เขาทานได้ไหมก็ต้องตอบว่าทานได้เพราะว่าเขาจะออกแบบมาเพื่อให้คนทานอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในความเหมาะสมเนี่ยจะต้องมาดูรายละเอียดอีกทีนึงนะคะว่าโรคนี้ท่านเหมาะกับการทานอาหารเสริมทางการแพทย์แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีสมมติบางช่วงผลเลือดเปลี่ยนไปนะคะตัวโรคเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเขาเรียกว่าสภาวะการทานอาหารเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยยี่ห้อเดิมแบบเดิมอาจจะต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ยก็มีนะคะแล้วก็จริงๆคำว่าขาไม่ค่อยมีแรงอะไรอย่างเงี้ยหมอกำลังคิดว่าไม่รู้คือเจอบ่อยมากๆก็คือคุมอาหารแล้วคุมเยอะเกินไปแล้วคุมเยอะเกินไปแล้วพลังงานไม่พอหรือว่าสารอาหารไม่พอคือผิดสัดส่วนเนี้ยค่ะก็จะทำให้มีเกลือแร่ผิดปกติโดยเกลือแร่ที่ทำให้ขาไม่ค่อยมีแรงที่เจอบ่อยคือโพแทสเซียมต่ำนะคะอันนี้ถ้าจะแนะนำมากกว่าคือไปเช็คเลือดดูก่อนว่ามีโพแทสเซียมต่ำไหมไปหาคุณหมอดูว่านอกจากเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำท่านมีปัญหาอย่างอื่นหรือเปล่าเพราะว่ากลายเป็นว่าสมมตินะคะว่าเป็นไตเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเป็นแค่ไตอย่างเดียวถ้าเกิดท่านเป็นอย่างอื่นนะคะเช่นแบบเป็นไตแล้วปรากฏขาอ่อนแรงจากอื่นเช่นโรคทางระบบประสาทและสมองอย่างเงี้ยอันนี้การรักษานี่ไม่เกี่ยวกับอาหารเสริมทางการแพทย์เลยนะคะอันนี้ไปรักษาตัวโรคอันนี้จะแนะนำในกรณีที่ทุกอย่างไม่มีอะไรท่านไม่ได้เป็นโรคอื่นเป็นมีแต่ไตแล้วปรากฏว่าทานอาหารไม่เพียงพอแล้วก็รู้สึกเพลียรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้สามารถมาเติมด้วยอาหารทางการแพทย์ได้นะคะซึ่งอันนี้อีกเหมือนกันว่าถ้าเกิดท่านสามารถที่จะเลือกอาหารจริง 3A เนี่ยทานได้เยอะนะคะทานได้หลายอย่างมากเลยทานเกือบเป็นคนปกติเลยอะค่ะสามารถที่จะทานได้เยอะค่ะไปท่านนี้เลยคุณเมธินีนะคะหน้าที่39คุณเมธินีถามว่าตอนเนี้ยมีไตอยู่ข้างเดียวนะคะต้องทานยาบำรุงเลือดหมอบอกว่าเป็นโรคทาลัสซีเมียเกี่ยวกับโรคเลือดนะคะก็ถามว่าทานกาแฟเป็นประจำไม่ทราบว่าจะมีถามว่ากาแฟมีผลต่อผลเลือดไหมผลค่าเลือดไหมค่าเลือดไม่ต้องกับ ถ้าถามว่ากาแฟมีผลต่อค่าเลือดค่าเคโตนีนไหมหมอคิดว่าไม่มีนะคะแต่ว่ากาแฟมีผลกับค่าเลือด
อะไรนะคะโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัส อ่า อ่าฮะ มี โอ สอง เค ตัว เดี๋ยวไปดูอ่าเดี๋ยวที่ทำอยู่อ่ะเดี๋ยวไปคุณน้าชาย ค่ะ คุณนะ 40ถามไปด้วยตอบไปด้วยหาไปด้วยเดี๋ยวนะคะ หาไปด้วย อันนี้บอกว่าไปตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ เจอนิ่วในกรวยไตนะคะกรวยไตอักเสบต้องกินยาอะไรสมุนไพรต่างๆ กินได้ไหมครับพวกยาขับนิ่วยาแก้อักเสบก็ออกกำลังกายเหงื่อออกแล้วก็ฉีดมาเป็นสีแดง แล้วก็นิ่วประมาณ1 เซนนะคะ กินยาอะไรนะคะ กินยาดูซาโซซิน ด็อกซาโซซินกับยาจีน น่าจะเป็นดัก ไม่รู้ ชิลิงตอง ไม่รู้จักอ่ะหมอก็จะตอบอันไหนหมอรู้จักหมอก็จะบอกหมอรู้จักอันไหนไม่รู้จักขออภัยแล้วกันนะคะหมอก็จะบอกว่าสมุนไพรที่ไม่รู้จักจริงว่าสมุนไพรอะไร แล้วก็นิ้วก้อน1 เซนไหมคะที่เมื่อกี้หมอเห็น1 เซนใหญ่พอสมควรนะคะ โดยทั่วไปจริงๆการรักษานิ้วจะมีอยู่หลายอย่างนะคะมีตั้งแต่ดื่มน้ำนะคะดื่มน้ำเนี่ยมักจะแนะนำดื่มน้ำเยอะพอสมควรเลยดื่มให้ปัสสาวะออกมาประมาณ2-3 ลิตรต่อวันนะคะแล้วก็ถ้านิ้วใหญ่มาอีกนิดนึงหมอก็จะแนะนำเป็นยาสลายนิ้วนะคะก็จะเป็นยาทานนี่แหละค่ะแล้วก็ถ้าดูท่าแล้วโอกาสที่นิ้วจะออกเองได้จากการดื่มน้ำหรือว่าการทานยาสลายนิ้วไม่ได้เนี่ยคุณหมอก็จะนัดสลายนิ้วนะคะสลายนิ้วมีทำได้หลายอย่างอีกเช่นเขาเรียกอัลตราซาวด์ค่ะใช้คลื่นเสียงความถี่สูงสลายนิ้วนะคะมีไปจนถึงผ่าตัดเล็กๆไปคีบนิ้วออกเนี่ยค่ะมีหลายอย่างแล้วก็หมอค่อยอัปโหลดให้ดูในช่องอีกทีหนึ่งนะคะเพิ่งจะสัมภาษณ์คุณหมอนิ้วคุณหมอระบบทางเดินปัสสาวะเสร็จนะคะด็อกซาโซซินทานได้ตามข้อบ่งชี้ที่คุณหมอให้นะคะส่วนยาจีนอันนี้หมอใช้คำว่าหมอไม่รู้จักนะคะขออภัยคือจริงๆอะหมอเข้าใจว่ายาเนี่ยแต่ไม่รู้แค่อ่านทุกวันนี้อ่านได้หมดแล้วอะค่ะจริงๆถ้าเกิดมีความสามารถหรือว่ามีเวลาในการไปอ่านอย่างอื่นเยอะๆหมอว่าบางอย่างอาจจะตอบได้ลึกกว่านี้นะคะ ก็ยังหรือไม่งั้นถ้าหลายๆท่านนะคะลองพิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้ค่ะเพื่อนหมอมีน้องที่รู้จักกัน เป็นคุณหมอแผนจีนพอดีเลย มีพี่อ้อมเพิ่งจะ เครือข่ายเยอะ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องจีบก่อนคุณหมอแพทย์แผนจีนนะคะแต่ว่าคือเวลาตัวเองไม่มีความรู้ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปถามในมุมไหนแต่ไม่งั้นอาจจะเริ่มเรื่องไตก่อนนี่แหละนะว่าแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องไตมีตัวไหนกินไหมคะอะไรอย่างนี้เนาะแต่เดี๋ยวต้องขอเวลาคุยก่อนก็มีเพราะว่ามีหลายท่านสนใจเนาะก็เผื่อเรียนไปรู้ไปเผื่อจะมีตัวไหนที่แชร์ประสบการณ์แชร์การคุยกันแล้วจะเป็นประโยชน์ค่ะจริงๆบางท่านชอบบอกว่าแบบเขาเรียกเราแผนปัจจุบันแล้วจะไปบล็อกแผนอื่นเนี่ยไม่ได้บล็อกแต่ว่าความรู้ไม่พอพอไม่พอไม่กล้าแนะนำเราก็เลยแนะนำในมุมแค่ที่ว่าอันไหนเรารู้เราก็บอกอันนั้นนะคะก็ท่านต่อไปนะคะ คุณไวทูลไหมคะวิทูลคุณวิทูลหมอเปลี่ยนชื่อให้เป็นฝรั่งนะไวทูลคุณวิทูลนะคะ บอกว่าให้ช่วยแปลผลเลือดนะคะ อายุ65 ปีค่ะ สูง159นะคะหนัก50แล้วก็เป็น 3A ไต 3A นะคะ6 ปีแล้วค่าไตแกว่งทุก4 เดือน GFR มี4 ตัวนะคะถามว่าต้องดูตัวไหนเป็นหลักอันนี้ส่งตะแคงหมอตะแคงเลย ตะแคงมอง มีเห็นตัวคิตาดีนไหมคะเป็นส่งมา GFR ยังไม่เห็นเลยใช้ CKD EPI นะคะพอเห็นแล้วคือท่านจะใช้ตัวไหนท่านเลือกไปสักตัวหนึ่งแต่โดยมาตรฐานที่สมาคมโรคไตแนะนำตอนนี้เป็น CKD EPI นะคะ GFR 50
แต่สมมุติจริงๆตัวหลักอ่ะคือตัวคีโตนีนแล้วก็แต่ละครั้งเขาจะเอาคีโตนีนไปใส่สูตรทีนี้สมมติว่ารอบเนี้ยค่า GFR ที่ท่านใช้เนี่ยใช้เป็น CKD EPI นะคะแล้วรอบหน้าไปตรวจที่อื่นนะคะถ้าตรวจที่เดิมเนี่ยเราก็ใช้ที่เดิมถ้าเขา EPI มารอบหน้าเราก็ EPI ต่อ EPI ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากลายเป็นว่าถ้าเกิดตรวจที่นี่นะคะท่านใช้สูตรCKD EPI ปรากฏไปตรวจอีกโรงพยาบาลนึงเขาไม่ได้มี EPI ให้อย่างเงี้ยก็ต้องไปใช้สูตรเดิมไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนช่างกิโลคนละกิโลจะกลายเป็นงงค่ะก็ใช้ CKD EPI ก็ GFR เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ให้ดู EPI 50 50 ค่ะ 50ความจำสั้นมากเลยแต่ละสัญญา50 ค่ะ 13A ค่อนข้างดีมากค่ะโอเค ค่ะ ไปเคสอื่นต่อ อยู่ตัวไหนกันละ EPI เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหมอส่งยิ้มไปก่อนให้พี่อ้อกับพี่เพิ่งอ่านก่อนเดี๋ยวหมอส่งไปตามของคุณต้อยนะคะ ถามว่าเป็นไตระยะที่ 3B มีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวสามารถนวดแผนไทยได้ไหมคะปวดบริเวณหลังเหนือขึ้นไปใกล้ๆไหล่ทั้งสองข้างถามมา2 คำถามถามว่านวด นวดได้ค่ะพี่อ้อนวดเลย ถ้าถามว่านวดได้ไหมก็นวดได้ แต่ว่าก็ต้องเบาๆนะคะอย่าให้กล้ามเนื้อช้ำเพราะว่าการที่เรานวดแล้วบีบนวดแรงๆกล้ามเนื้อช้ำมันก็จะมีผลต่อการทำสลายของกล้ามเนื้ออาจจะทำให้ครีเอตินินมันขึ้นได้นะคะค่าไตก็อาจจะขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นถามว่านวดได้แต่ก็อย่ารุนแรงมากจนกระทั่งเราปวดเมื่อยไปทั้งตัวค่ะส่วนยาที่ให้มานี่หมอแนะนำคือยาเนี่ยแต่ละครั้งจะมีข้อบ่งชี้แล้วก็เขาเรียกความรายละเอียดในการที่จะแนะนำอะค่ะหมอใช้คำว่าตัวที่ส่งมาเนี่ยค่ะสามารถที่จะทานได้นะคะแต่ว่าจะทานทุกวันได้ไหมอย่างเงี้ยอันนี้ต้องถามคุณหมอที่ดูแลค่ะว่าจะแนะนำทานทุกวันหรือเปล่าเพราะว่าข้อบ่งชี้แต่ละอันจะแตกต่างกันไปเดี๋ยวจะต้องมาขอตอบในท่านที่ถามมาในนี้แหละท่านนี้นะคะพี่อ้อท่านนี้ทีแรกนะคะค่าไต 55% ค่ะอีก10 กว่าวันจะไปตรวจขึ้นมา 87% หมายความว่าอย่างไรครับก็หมายความว่าค่าไตเนี่ยค่ะเขาคำนวณจากค่า GFR นะคะท่านต้องไปดูตัวคีโตนีนก่อนแต่หมอเข้าใจว่าถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์ดีขนาดนี้คีโตนีนน่าจะดีขึ้นมากหมอกำลังคิดว่าท่านอาจจะเป็นเขาเรียกว่าไตเฉียบพลันเป็นอย่างน้อยนะคะเป็นอย่างน้อยหมายความว่ามีไตเฉียบพลันด้วยแต่ไม่รู้ว่าไตเรื้อรังจะมีหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้นะคะถ้าจะดูในกรณีนี้อันนี้จะต้องโชว์ทั้งคีโตนินตอนที่ GFR 55คีโตนินตอน GFR 87และถ้าเกิดมีคีโตนินก่อนหน้านั้นดูปัสสาวะดูอย่างอื่นเปรียบเทียบนะคะใช้คำว่าอันเนี้ยถ้าเกิดตรวจแล้วมันเป็น87แล้ว87ของจริงอันนี้คือแปลว่าไตกำลังดีขึ้นจริงนะคะหมอจะตอบแบบนั้นว่าไตน่าจะดีขึ้นจริงแต่ว่ามีโอกาสที่สมมุติว่าถ้าเกิดหมอแปลแล้วอย่างเงี้ยคือไตเฉียบพลันหมอใช้คำว่ามีโอกาสนะคะว่าอาจจะดีขึ้นกว่านี้อีกอันนี้ก็ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะหลายท่านจะแปลแต่ใช้ GFR ใช่ไหมคะพอใช้แต่ค่า GFR ปุ๊บเปอร์เซ็นต์จะกระโดดแล้วตกใจแบบว่าตกใจดีใจเสียใจอะไรเงี้ยเพราะว่าพอค่าคีโตนินมันขึ้นลงนิดหน่อยเนาะแต่พอ GFR พอมันเหมือนเอาตัวเลขมาบานขึ้นอ่ะมันแล้วพอคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วคนเทียบเป็นอย่างไตยางเลยอ่ะถ้าเทียบแล้วแบบดีขึ้นก็ดีใจโอเยอะเลยแต่ว่าแล้วเดี๋ยวรอบหลังในเมื่อคีโตนินจะขึ้นแล้วลงแล้วขึ้น GFR ก็จะขึ้นแล้วลงแล้วขึ้นพอ GFR ขึ้นก็ดีใจเยอะไงใช้สิทธิ์ดีใจเยอะไปก่อนแล้วปรากฏพอคีโตนินลงปื๊ดเงี้ยพอคีโตนินแย่ลงเงี้ยนิดเดียวก็กลายเป็น GFR ดรอปเยอะก็ตกใจช็อตนั้นแหละจริงๆต้องเอามาแปลรวมกันท่านนี้นะคะบอกว่าไต 3B ร่างกายปกติน้ำมันมะกอก8 ช้อนโต๊ะได้ไหมครับจริงๆฟังแล้วก็ลืมฟังเทปไหน8 ช้อนโต๊ะนี่8 ช้อนโต๊ะเนี่ยจะให้พลังงานที่เยอะเลยนะคะถ้าเกิดว่ายังกิน8 ช้อนโต๊ะและอาหารที่เราทานประจำวันเนี่ยยังทานเหมือนปกติก็คิดว่าถ้าเราใช้
พลังงานไม่หมด อาจจะสะสมเป็นโรคอ้วนได้นะคะก็ เดี๋ยว ต้องถาม เดี๋ยว ว่า รอ อาจจะต้อง จะบอก รายละเอียดถามแพตตี้กับอิงค์ค่ะ8 ช้อนโต๊ะก็คิดว่าพลังงานอาจจะได้เกิน ถ้าเรายังไม่กิน8 ช้อนโต๊ะและอาหารอย่างอื่นยังปกติ แต่หมอสนใจคำถามมากเลยเนาะน้ำมันมะกอกซึ่งเป็นน้ำมันที่ดีแล้ว8 ช้อนโต๊ะเนี่ย ใจหมอคิดว่ามีบางเคสที่ก็สามารถทำได้ แต่ว่าต้องทำได้ในสถานการณ์ไหนมากกว่าที่เราบอกก็คือว่า ถ้าทำแล้วไม่เกิดเรื่องเนี่ยอันนั้นไม่เป็นไร ซึ่งน่าจะต้องคุยกันเป็นตีตารางแล้วก็นั่งนึกกันอะไรอย่างเงี้ยพอสมควร เดี๋ยวหมอมีเวลาเดี๋ยวหมอจะทำตัวนี้แล้วอัปโหลดให้นะคะอันนี้คุณสุดใจหมอสนใจคำถามมากเลยเพราะว่าจะคล้ายๆกับถามว่าทานไข่ขาวได้กี่ฟองทานชาได้กี่ช้อนโต๊ะหมอก็จะคำถามเป็นประมาณลักษณะนี้ ซึ่งเวลาตอบก็จะตอบได้แค่นี้จริงๆว่าถ้าเหมาะสมก็แปลว่าดี ซึ่งหมอก็เข้าใจท่านนี้มากเลยว่านี่ขนาดฟังแล้วก็ลืม เดี๋ยวหมอทำเป็นตีตารางให้แล้วกันว่าแบบว่าน้ำหนักเท่านี้นะคะ ส่วนสูงประมาณนี้ทานประมาณช้อนโต๊ะประมาณนี้แหละค่ะอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังเพราะว่าคุยตรงนี้นี่ถ้าจะคุยกันยาว ถ้าจะยาวแน่เลย ยาวเลยนะยาวค่ะท่านนี้นะคะ คุณวรรัตน์นะคะสวัสดีค่ะท่านนี้นะคะ บอกว่า คุณวิดาวินโวหมออ่านชื่อถูกป่ะคะถ้าไม่ถูกขออภัยไต55หมายถึงค่าไตใช่ไหมคะ55%น่าจะอยู่ 3A ถ้าขึ้นมา87เท่ากับค่าไตระยะ1ครับอีกนิดเดียวก็เหมือนคนปกติทั่วไปแล้วครับท่านนี้เหมือนตอบแทนท่านไหนเปล่าใช่เหมือนคำถามเหมือนสักครู่นี้ที่ผ่านมาเลย เหมือน ค่ะ เขาช่วยตอบเลยค่ะ ใช่แต่ว่าค่ะอันนี้พี่เพิ่งตอบไปแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ขอบคุณครับ สายล้างท้องอันนี้ให้ถามพี่พึ่งเลยค่ะอันนี้เลยมาทุกอาทิตย์เลยป่ะคะจีบไปเลย ต้องถาม ก็6 เดือนนะคะ การล้างไตทางช่องท้องไซส์ไปแล้ว ต้องมีระยะเวลาในการเปลี่ยนไซส์หรือเปล่าคะมีค่ะตามหลักการก็คือทุก6 เดือนนะคะ ให้มาเปลี่ยนที่ศูนย์ฟอกเลือดของตัวเองนะคะ ดังนั้นต้องจำไว้ด้วยนะคะว่าเราเปลี่ยนครั้งที่แล้วไปเมื่อไหร่แล้วเวลาเรามาตรวจติดตามผลนะคะอย่าลืมทักกับทางคุณพยาบาลด้วยบางทีคุณพยาบาลแบบงานยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิน6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยปกติแล้วก็ทุก6 เดือนค่ะเปลี่ยนก่อนได้ไหมคะพี่พึ่งเปลี่ยนก่อนก็เปลี่ยนได้ค่ะถ้าเกิดสายล้างไตมีปัญหานะคะแต่ว่าไม่อยากให้มีปัญหาอย่างเช่นกรณีอาจจะมีสายรั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมาเปลี่ยนนะคะเพราะไม่งั้นอาจจะเกิดการติดเชื้อได้ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นปกติแล้วอย่างเงี้ยค่ะทุก6 เดือนค่ะโอเคตอนแรกพี่หมอกำลังถามว่าอาทิตย์หน้าพี่พึ่งมาไหมพี่พึ่งบอกว่า6 เดือนที่หมอตกใจนะพี่พึ่งตัดรอมากเลยนะบอกไม่ได้อ่านคำถามพอดีค่ะนี่ท่านนี้บอกว่ายาแก้เมารถทานได้ไหมคะคุณหมอนะไม่อยากจะสั่งยาทางนี้เลยแต่จริงๆยาแก้เมารถแล้วไตระยะ4ทานได้ไหมจริงๆใช้คำว่าทานได้แต่ไม่สั่งยานะคะค่ะคุณหมอใกล้ๆท่านนะคะนี่ย้ำหลายๆรอบก็ท่านนี้ค่ะไปตรวจมานะคะเคตานีน 1.3 เจฟอาร์ 60เป็นไตหรือเปล่านะคะปัสสาวะปกติอยู่ตรงกลางเลยอยู่คาบเส้นพอดีเลยหมออยากให้ไปดู EP 3 กับ EP 57นะคะคือหมอจะพิมพ์คำนี้บ่อยมากเลย EP 3 กับ EP 57แต่ที่หลังเอา3 กับ 57มารวมเป็น EP เดียวแล้วจะได้ตอบทีเดียวนะคือหมอจะตอบว่า GFR 60น่ะถ้าเกิดเกิน60แล้วไม่มีโปรตีนในปัสสาวะไม่มีความผิดปกติของอัลตราซาวด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมักจะใช้คำว่าปกติเลยนะคะแต่ถ้าเกิดน้อยกว่า60คืออีกนิดเดียวจะน้อยกว่า60เนี่ยเขาจะเรียก 3A โดยที่ถ้าเกิดน้อยกว่า60เนี่ยโดยที่แบบว่าโปรตีนต่อให้จะมีโปรตีนไหมอัลตราซาวด์เป็นยังไงถ้าน้อยกว่า60ปุ๊บโดยตามคำนิยามเราจะเรียกว่าโรคไตเลยที่ของท่านเนี่ยมันอยู่60พอดีเลยอยู่กลางอยู่แบบว่าคาบเส้นพอดีเป๊ะเลยหมายความว่าถ้าเกิดเทรนขึ้นอีกนิดนึงนะจาก 1.3 มาเป็น 1.4 อย่างเงี้ยแล้ว GFR เหลือ58หมอสมมติเนี่ยนะคะแล้วแบบ58ตัวกี่ทีก็58อย่างเงี้ยตามคำนิยามเราต้องเรียกว่าเป็นนะคะทีนี้ก็เลยจะเป็นแบบนี้จริงๆมันคือคาบเส้นพอดีเลยนะคะหรือไปดูอีกอันนึงก็ได้นะคะใช้คำว่าหมอหาให้ไม่ตรงกันคือ
ท่านเนี้ยจะบางทีจะงงว่าไปโรงพยาบาลแต่ละรอบแล้วคุณหมอตอบไม่ตรงกัน ว่าแบบบางทีก็บอกเป็น บางทีก็บอกไม่เป็น แล้วก็งงว่าจะเชื่อคนไหนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งหมอตอบว่า คุณหมอเขาตอบตามเขาเรียกว่าตาม เหตุ ตา การ ม ณ์นะ คำนิยามตามคำนิยาม110ถ้าท่านงงนะคะ ว่าแบบว่าเป็นอะไรกันแน่110เพราะฉะนั้นของท่านนี้หมออยากให้ดู EP 3 EP 57แล้วก็ EP 110นะคะท่านนี้ เนี่ยอันนี้แหละ คือหมอกำลังสงสัยว่า อันนี้หมอน่าจะตอบไปแล้วว่าเรื่องเป็น87โอเค ค่ะท่านนี้คุณอรุณีเราให้เราตอบไปตรงไหนนะค่ะค่าไตไม่แน่ใจท่านนี้บอกว่าเป็นไตเฉียบพลันนะคะ GFR 65ปัจจุบัน123แต่เวลานั่งตึงเท้าเนี่ยค่ะ คือไตเฉียบพลันจะดีอย่างนี้แหละ คือจริงๆเราดูหมอไม่ค่อยพี่อ้อกับพี่คุณชินตัวไหนหมอชินเคตินีนคือหมายว่าชินกับความแปรผลคู่กันเพราะไม่งั้นเรามองไม่เห็นถูกไหมคะการที่พอมาบอกเป็นค่า GFR ปุ๊บเราไม่รู้แล้วว่าเราเหมือนมันไม่มีหลักของความแบบเคตินีนเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยมันมองไม่ชัดเพราะว่า GFR จะโดนเบี่ยงเบนจากทั้งอายุทั้งเพศอย่างเงี้ยแล้วก็ทั้งเชื้อชาติด้วยเราบอกยากนะคะ แต่อย่างเงี้ยดีขนาดเนี้ยอันนี้คือไตเฉียบพลันน่าจะกังวลว่าบางเคสอันนี้หมอเข้าใจว่าในบางเคสที่แบบเป็นไตเฉียบพลันคือเคยไตแย่มาทีหนึ่งและแย่จนบางท่านแบบคิดไกลไปถึงห้องล้างไตฟอกไตอะไรเงี้ยนะก็จะกังวลเยอะจนแม้กระทั่งหายละพอเกิดนั่นนู่นนี่ก็จะแบบมันกลับมาเปล่าหมออะไรอย่างเงี้ยคือหมอตอบว่าถ้ามีข้อมูลแค่นี้นั่งตึงเท้าครับใช่เปล่าครับอย่างนี้หมอตอบว่าไม่รู้ค่ะมันบอกไม่ได้จริงๆนะคะถ้าไม่แน่ใจคือหมายว่านั่งแล้วแบบมีเท้าบวมมีอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ท่านต้องไปดูคือไปตรวจซ้ำก็คือไปตรวจค่าไตนี่แหละเป็นการตรวจปัสสาวะเป็นอย่างน้อยนะคะเท้าตึงนี่แหละค่ะกินยาหอมได้ไหมคะพี่อ้อพี่พึ่ง กินยาหอมโรคไตขั้นสุดท้ายก็ต้องดูว่าโพแทสเซียมเขาสูงหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่พวกยาหอมเนี่ยก็จะเป็นพวกสมุนไพรก็อาจจะมีส่วนประกอบของโพแทสเซียมสูงถ้าเกิดว่าค่าผลเลือดของเขาเนี่ยมันมีโพแทสเซียมสูงกับปิ่มจะสูงค่อนข้างไปทางสูงก็อาจจะไม่แนะนำให้รับประทานนะคะเพราะว่าอาจจะมีผลต่อในเรื่องของค่าโพแทสเซียมได้แต่ถ้าผลเลือดอยู่ในเกณฑ์ที่โพแทสเซียมค่อนข้างมาทางต่ำก็อาจจะพอทานได้นิดหน่อยค่ะโอเคเป็นกินใช่ไหมคะยาหอมหมอไม่ใช่ดม ยาห เป็น อ กิน มน่าจะเป็นชงละลายน้ เห็นว่ากินยาของ ค่ะ น่าจะเป็นผง ำน่าจะเป็นผง ที่เป็นผง ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าดมนี่ดมจะบอกว่าดมก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะทำหอมนิดหน่อยได้แต่ว่านิดหน่อยอย่างเงี้ยได้ ยาดมก็คงจะไม่มีผลเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นยาที่ใช้ทานเนี่ยก็อาจจะมีผลค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ โอเคท่านนี้บอกว่าขอบคุณสำหรับคือเดี๋ยวหมอคือหมอเจอคำถามที่แบบว่า อะไรนะกินได้ไหมคือจริงๆคำว่ากินได้ไหมโอกาสยากมากเลยที่เราจะตอบว่ากินไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าคำที่เราต้องตอบติดคำถามนั้นไปก็คือ กินได้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่เนาะพวกอาหารใช่ไหมคะแบบว่ากินข้าวได้ไหมกินได้ค่ะ กินขนมปังได้ไหมกินได้ค่ะกาแฟได้ไหมได้ค่ะ กระเทียมได้ไหมได้ค่ะผักบุ้งได้ไหมได้ค่ะอย่างเงี้ยจะตอบว่าได้เกือบหมดเลย แต่ว่าพอได้ค่ะเสร็จปุ๊บแล้วบางท่านดีใจไงพอได้ค่ะเสร็จปุ๊บนี่ก็กลับบ้านเลย แล้วก็ไปคุยกันในบ้านว่าแบบหมอบอกว่าทานได้ แล้วก็ใส่แฮชแท็กเข้าไปเรียบร้อยตัวเองเลยว่าแปลว่าทานได้เท่าไหร่ก็ได้เนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นหมอก็ต้องพูดให้ความเร็วทันกันว่า กินได้ค่ะ แต่ว่าต้องมีข้อจำกัดว่าต้องกินได้ประมาณนี้นะคะหมอก็จะต้องเร็วพอที่ท่านยังไม่ปิดวิดีโอเราไม่งั้นเขาเข้าใจผิดค่ะโดยปกติเนี่ยถึงจะเป็นโรคไตเราก็ไม่ได้ห้ามอาหารไปหมดทุกอย่างนะคะทุกอย่างทานได้เพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้จักแลกเปลี่ยนแลกค่าที่อยู่ในอาหารว่าอาหารมื้อนี้เรากินเยอะมื้อต่อไปเราก็จะควรกินกลุ่มที่เราควรจะจำกัดให้มันน้อยลงอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคซึ่งเราจะต้องมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันและคนผู้ฟังเนี่ยก็จะต้องมีความรู้เราจะได้รับประทานอาหารได้ถูกค่ะแม้กระทั่งแบบอะไรนะที่เราห้ามกันทั้งหลายน้ำปลาอย่างเงี้ยกินได้ไหมคะพี่อ้อได้ค่ะแต่ว่าต้องคุมปริมาณ
ค่ะ แต่ว่าให้เร็วทัน แต่ว่าต้องมีปริมาณอยู่ในขอบเขตจำกัดค่ะ ว่าจะกินได้วันหนึ่งกี่ช้อนอันนี้เราก็ต้องมาคุมกัน ท่านชอบถามเนี้ยทุเรียนเนี้ยค่ะพี่ออมทุเรียนกินได้เหรอคะ ได้แต่ว่าก็อาจจะ แต่ว่า ทาน แต่ว่าพี่ออมทำเป็น แต่เราก็พูดกันแต่ว่าทานได้ ได้ น้อยล ค่ะ ง จะ เคยกินเป็นภูก็อาจจะเหลือแค่ครึ่งภูหรือเศษ1/4ของภูอย่างเงี้ยค่ะ แค่จะบอกว่าเพราะว่าเดี๋ยวบางท่านชอบถามว่าได้ไหมเนาะได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราต้องแต่ว่าให้ทันด้วยเพราะว่ามันต้องมีจำนวนจำกัดจริงๆไม่ใช่คนไข้ไตอย่างเดียวเนาะพวกเราแบบว่าเคสทั่วไปไม่ได้เป็นโรคไตปกติไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นอะไรก็แต่ว่าเหมือนกันนะกินเยอะๆก็อ้วนอ่ะกินเยอะๆก็เค็มอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าเหมือนกัน พี่เพิ่งเรียกแต่ว่าไม่ใช่ค่ะพอพูดถึงเรื่องของความอ้วนหรือว่าน้ำหนักตัวเยอะ แต่ว่าอย่าบ่อยอย่างนี้ป่ะขำเลยอ่ะพี่ค่ะท่านนี้นะคะระยะ1 ชั่วโมงแล้วซินเดอเรลล่าจะไปค่ะ ไตระยะ 2กินฟักทองมันฝรั่งเผือกน่าจะเผือกนะคะ ได้ไหมคะคุณหมอ ถ้ากินเผื่อหมอไม่ต้องเผื่อค่ะมาหมอกินเองได้เดี๋ยวเล่นเขาเผือกมั้งหรือเปล่าทานเผือกท่านได้หมดเลยทานได้หมดเลย ได้กินได้ ตัวประมาณ6 รอบห่างระหว่าง3 เดือนต่อครั้งเพิ่มขึ้นตลอดเท้าไม่บวมอันนี้หมายถึงว่าท่านเมื่อกี้ป่ะ GFR ที่ดีขึ้นป่ะคะถ้าดีขึ้นก็ดีแล้วค่ะดีเลยรู้แล้วอันนี้เป็นกลุ่มไตอักเสบนี่เองแล้วก็ดีขึ้นแล้วยินดีด้วยค่ะทามินิสโลนผิวแตกลายเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ แบบผิวแตกเดี๋ยวแบบตัวใหญ่ๆเดี๋ยวจะค่อยๆลดลงแบบหน้าตาเขาเรียกว่าอะไรนะก่อนเริ่มทานพินิสโลนตัวเล็กยังไงก็เดี๋ยวจะกลับมาค่อยๆเข้าที่นะคะเดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปหยุดยาคุณหมอเนี่ยค่ะเดี๋ยวมีสิทธิ์จะดีขึ้นเยอะๆเลยขอบคุณค่ะก็สวัสดีกันไปตอบคำถามครบในที่ถามมาในเฟซแล้วก็ใน YouTube ค่ะก่อนจากกันไปเรื่องล้างไตทางช่องท้องพี่พึ่งมีอะไรเสริมไหมคะพี่พึ่งต้อนรับสมาชิกใหม่ ตอนรับสมาชิกก็จะบอกว่าการล้างไตทางช่องท้องนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนไข้ที่เราเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะกำลังใจนะคะ ก็อยากจะส่งให้ไปนะคะ การล้างไตทางช่องท้องไม่ได้น่ากลัวค่ะแค่นี้แหละค่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าไหนอาจารย์นกดวงกมลจะว่านะคะอาจารย์นกดวงกมลก็ผู้เชี่ยวชาญล้างไตช่องท้องเหมือนกันนะคะท่านใดจะถามล้างไตช่องท้องอย่างนี้ก็เชิญนะคะ เดี๋ยวก็มีแขกหมอมากมายนะคะแวะเวียนกันมาได้ค่ะเดี๋ยวให้กำลังใจอีกหน่อยนึงคือใจเย็นเนาะน้องอายุเท่าไหร่18เนี่ยเดี๋ยวคือเคสที่เป็นไตอักเสบอย่างเงี้ยแล้วตอนทานยาเพนิซิลลินทาน12 เม็ดมันจะตัวใหญ่มากเลยใหญ่แบบว่าบางทีจะเสียเซลล์เนาะแบบหมดกำลังใจคนนู้นทักคนนี้ทักเนี้ยอันนี้แบบไม่รู้จะว่ายังไงเขาคือเขาทักเนี่ยมันจะไปห้ามเขาทักยังไงเขาก็ทักก็ไม่รู้ทำไงเขาก็ต้องปล่อยเขาไปแต่ว่าโดยค่าไตที่คืนมาขนาดนี้อันนี้อยากให้ตรงนี้เป็นกำลังใจเนี่ยดีขนาดเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวพอมีเคสอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยนะคะตัวใหญ่แล้วก็กังวลเรื่องไตปรากฏรักษาไปรักษามาตอบสนองอย่างเงี้ยหมอเข้าใจว่าน่าจะตอบสนองค่อนข้างดีเลยหรือเปล่าค่าไตกลับมาดีจัดขนาดเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวพอหยุดยาได้เมื่อไหร่นะหลังจากนั้นปุ๊บตัวจะจริงยังไม่ได้หยุดยาเลยนะพอลดขนาดยาลดจำนวนเม็ดยาตัวเองจะเล็กมาเรื่อยๆจนกลับสู่แบบเดิมเลยรอยังไงจะรอเหมือนเดิมอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็มันเป็นแค่ช่วงเดียวแต่อย่าไปเผลอหยุดยาคุณหมอเพราะว่าจะมีบางเคสที่แบบว่ากังวลแล้วก็ไปหยุดยาเพราะว่าเพื่อนล้อหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแบบนั้นเพราะว่าอันนี้มันคือเขาเรียกเป็นสิ่งสำคัญนะคะก็เลยไม่เป็นไรเนี่ยให้กำลังใจไม่ต้องร้องแต่ละเราพี่อ้อให้กำลังใจนะคะพี่อ้อ
ค่ะคือด้วยน้องเขาเป็นโรคกลุ่มไตอักเสบนะคะ ก็คืออาจจะต้องทานยาพวกกดภูมิ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือผลข้างเคียงของยาเหมือนอย่างที่น้องเขากังวล แต่สักพักถ้าเราคุมอาการของโรคได้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นขอให้กำลังใจนะคะให้คุมอาการของโรคได้ก็คือเรื่องของการรับประทานยาให้ตรงเวลานอนหลับพักผ่อนแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่หรือว่ายาอะไรที่เป็นอันตรายต่อไตแล้วก็ออกกำลังกายได้นะคะแต่ขอให้ไม่หักโหมจนเกินไปเอาเท่าที่ร่างกายรับไหวนะคะก็จะกลับมามีสุขภาพแข็งแรงได้ใกล้เคียงคนปกติค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะน้องเลนต้าถ้าหายนี่หายเป็นปกติเลยเนอะแบบว่าหายแบบไม่ต้องมีโรคไตได้เลยอ่ะในกลุ่มเนี้ยกำลังใจมากๆอุ้ยสุดท้ายท่านนี้มาพอดีเลยสิ ค่ะขอเรื่องความเครียดเข้ามาด้วยนะคะ พี่พึ่งในเรื่องการเครียด สู้ๆค่ะจบท้ายสไลด์นี้เลยกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะคะเอาอีกนะคะสวัสดีพี่อ้อมพูดนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ